แน่นอนว่าความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาแต่การจะมีความสุขได้นั้นต้องเกิดจากหลายปัจจัยประกอบเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตที่ดีสังคมที่เอื้ออาทรและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศรายงาน World Happiness Report ประจำปี 2024 ที่จัดทำโดยองค์การสหประชาชาติได้จัดอันดับความสุขของประชากรใน 143 ประเทศทั่วโลกโดยวัดจากดัชนีต่างๆอาทิรายได้ของประชากรการสนับสนุนทางสังคมอายุขัยเฉลี่ยเสรีภาพในการตัดสินใจความมีน้ำใจและสุดท้ายคือการทุจริตคอร์รัปชันเรามาดูกันครับว่า 10 ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนั้นมีประเทศไหนกันบ้างครับอาชีพรายได้ดีแถมเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน 3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนึกถึงเรามารุโชติเราคือโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึงอันดับที่ 10 ออสเตรเลียปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวออสซี่มีความสุขคืออายุขัยเฉลี่ยที่ยืนยาวถึง 83 ปีซึ่งสูงเป็นอันดับ 5 ของโลกรวมถึงได้คะแนนสูงในด้านการสนับสนุนทางสังคมและความมีน้ำใจออสเตรเลียเป็นประเทศที่ประชากรนั้นมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมแต่ก็ยอมรับและเปิดกว้างทำให้ผู้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ทั้งการออกแบบผังเมืองและการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออสเตรเลียมีสัตว์ประจำชาติที่ไม่เหมือนใครนั่นคือจิงโจ้และหมีโคอาล่าซึ่งหาได้ยากในประเทศอื่นซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงจิตสำนึกที่ดีในการรักษาธรรมชาติอีกด้วยอันดับที่ 9 สวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่มีภูมิประเทศสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยเทือกเขาแอลป์อันโด่งดังแต่ว่าความสุขของชาวสวิตนั้นไม่ได้มาจากธรรมชาติอันงดงามเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับรายได้หรือ GDP ต่อคนต่อปีซึ่งสูงเป็นอันดับ 8 ของโลกและมีค่าเฉลี่ยชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในอันดับต้นๆมีอัตราการว่างงานต่ำและปัญหาอาชญากรรมน้อยมากชาวสวิตได้รับการคุ้มครองและดูแลเป็นอย่างดีจากรัฐทั้งในด้านการศึกษาสุขภาพไปจนถึงประกันสังคมสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งประชากรก็ยินดีจ่ายภาษีในอัตราสูงเพื่อแลกกับสวัสดิการที่ดีกลับคืนมาแม้ค่าครองชีพจะสูงแต่คุณภาพชีวิตที่ได้รับคุ้มค่ามากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่ใจกลางทวีปยุโรปที่มีการทำสงครามกันบ่อยครั้งแต่กลับประกาศตัวเป็นกลางและไม่เข้าร่วมสงครามกับชาติใดเลยนับตั้งแต่ปี 1515 สันติภาพที่ยาวนานนี้เองครับที่ทำให้สวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นศูนย์กลางการเงินและการทูตของยุโรปมาจนถึงปัจจุบันชาวสวิตไม่ต้องเผชิญกับความสูญเสียจากสงครามจึงไม่แปลกที่จะมีความสุขสูงกว่าหลายประเทศอันดับที่ 8 ลักเซมเบิร์กประเทศเล็กๆในยุโรปที่มีอาณาเขตติดกับเบลเยียมฝรั่งเศสและเยอรมนีมี GDP ต่อหัวสูงเป็นอันดับ 1 ของโลกด้วยอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดทำให้ประชากรส่วนใหญ่นั้นมีรายได้ดีการบริหารประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองและการเงินรวมถึงนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติทำให้ลักเซมเบิร์กกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของยุโรปนอกจากนี้ยังมีนโยบายสังคมที่ก้าวหน้าเช่นการให้สิทธิทางการสมรสกับคู่รักเพศเดียวกันและการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยลักเซมเบิร์กมีพื้นที่ป่าเกือบ1 ใน 3ของประเทศมีแม่น้ำโมเซลซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านประเทศมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามทั้งยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีโดยมีย่านเมืองเก่าที่มีป้อมปราการโบราณได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอันดับที่ 7 นอร์เวย์หนึ่งในกลุ่มประเทศนอร์ดิกที่ได้รับการจัดอันดับให้มีความสุขสูงมาโดยตลอดยืนยันจากตัวเลข GDP ต่อหัวที่สูงเป็นอันดับ 7 ของโลกค่าเฉลี่ยคุณภาพชีวิตติดอันดับท็อป 10 และค่าเฉลี่ยการรับรู้การทุจริตต่ำเป็นอันดับ 6 แต่ความสุขของชาวนอร์เวย์นั้นไม่ได้มาจากความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียวคนนอร์เวย์มีความเป็นอยู่ที่ดีเพราะได้รับการคุ้มครองจากรัฐอย่างเต็มที่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตผ่านสวัสดิการที่ครอบคลุมแทบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการศึกษาฟรีจนถึงระดับมหาวิทยาลัยการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึงการประกันสังคมสำหรับเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการช่วยสร้างหลักประกันและเพิ่มความสุขให้กับคนทุกช่วงวัยได้เป็นอย่างดีสังคมนอร์เวย์มีความเท่าเทียมกันสูง
แทบไม่มีความแตกต่างของชนชั้นนอกจากนี้ยังติดอันดับต้นๆของโลกในด้านความเท่าเทียมทางเพศโดยผู้หญิงมีโอกาสเท่าผู้ชายทั้งในด้านการเรียนและการทำงานรวมถึงมีส่วนร่วมทางการเมืองรัฐสภานอร์เวย์ปัจจุบันนั้นมีสสหญิงราว 45% อีกสิ่งหนึ่งที่คนนอร์เวย์ภาคภูมิใจคือการเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในการเลี้ยงลูกโดยรัฐมีนโยบายสนับสนุนการมีครอบครัวทั้งแม่และพ่อลาคลอดได้โดยได้รับเงินเดือนได้เงินช่วยเหลือเด็กทุกคนตั้งแต่แรกเกิดและให้สิทธิพ่อแม่ทำงานแบบยืดหยุ่นเพื่อดูแลลูกและเมื่อผู้ปกครองนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีย่อมส่งผลดีต่อความสุขของเด็กไปด้วยนั่นเองครับอันดับที่ 6 เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ประเทศเล็กๆแห่งดอกทิวลิปหลากสีสันชาวดัชเป็นผู้บุกเบิกการปลูกทิวลิปในยุโรปโดยในช่วงศตวรรษที่ 17 ราคาทิวลิปนั้นเพิ่มสูงขึ้นกว่า100เท่าและใช้แทนเงินได้เรียกว่ายุคทิวลิปแมเนียทำให้เนเธอร์แลนด์นั้นร่ำรวยและมีเงินไปขยายสร้างเส้นทางการค้ากับประเทศต่างๆทั่วโลกนับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองของจักรวรรดิดัชในเวลาต่อมาประชากรที่นี่มีรายได้ต่อหัวการสนับสนุนทางสังคมและอายุขัยเฉลี่ยในระดับสูงโดยให้ความสำคัญกับ work life balance เป็นหลักและที่น่าสนใจคือประชากรนั้นมีความพึงพอใจในชีวิตสูงที่สุดในกลุ่ม OECD หรือองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปและอเมริกาเหนือในฮอลแลนด์มีธรรมเนียมการใช้ชีวิตที่เรียกว่าดิกเซนซึ่งหมายถึงการอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยโดยไม่รู้สึกผิดเพื่อฝึกจิตใจให้มีสติและสงบนิ่งจนเป็นที่มาของคำว่า Dutch Courage เปรียบเสมือนการมีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองไม่หวั่นไหวกับความเห็นของคนอื่นคนดัชจึงมักจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบซึ่งเป็นหนึ่งในสูตรสำเร็จของความสุขในชีวิตอันดับที่ 5 อิสราเอลหลายคนอาจจะคิดว่าอิสราเอลนั้นเป็นประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองและศาสนามาอย่างยาวนานไม่น่าจะมีความสุขติดอันดับโลกได้แต่ความจริงแล้วเรียกได้ว่าชาวอิสราเอลนั้นมีความสุขสูงกว่าหลายประเทศในตะวันออกกลางได้คะแนนดีในทุกปัจจัยไม่ว่าจะเป็น GDP ต่อหัวการสนับสนุนทางสังคมค่าเฉลี่ยชีวิตความเป็นอยู่และเสรีภาพในการตัดสินใจความสำเร็จของชาวอิสราเอลอาจจะเกิดจากความคิดบวกและการมุ่งไปสู่อนาคตดังคำว่า L'Haim หรือ To Life ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการมีชีวิตและรำลึกถึงสิ่งที่ยังมีอยู่แทนที่จะหมกมุ่นกับความสูญเสียในอดีตนอกจากนี้ยังเชื่อในพลังของครอบครัวและการศึกษาโดยมีคำพูดว่ามิสปาค่าหรือครอบครัวต้องมาก่อนเสมอนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในอิสราเอลจำนวนการหย่าร้างและฆ่าตัวตายจึงอยู่ในระดับต่ำชาวอิสราเอลทุกคนยังต้องรับใช้ชาติเป็นเวลา 2-3 ปีไม่ว่าจะเป็นการเป็นทหารหรือเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมเมื่อทุกคนต้องผ่านประสบการณ์คล้ายกันย่อมก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพันและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั้งประเทศนอกจากนี้ยังทำให้เกิดวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นจากการได้พบเจอผู้คนที่หลากหลายซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตและการทำงานในอนาคตอิสราเอลยังเป็นประเทศที่นับถือศาสนายิวหรือยูดายเป็นหลักคนยิวมีประเพณีเฉลิมฉลองทางศาสนามากมายเช่นเทศกาลฮานุกาหรือเทศกาลแห่งแสงสว่างโดยในตำนานเล่าว่าเมื่อกลับมาฟื้นฟูวิหารหลังจากถูกทำลายในสงครามพวกเขาพบน้ำมันที่มีเพียงพอแค่จุดไฟเพียง1 คืนแต่ว่าปาฏิหาริย์ทำให้น้ำมันนั้นลุกไหม้ได้นานถึง8 คืนชาวยิวจึงรำลึกถึงปาฏิหาริย์นี้โดยการจุดไฟเป็นเวลา8 คืนในเทศกาลดังกล่าวทุกปีนับเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดเช่นชีวิตของชาวอิสราเอลที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานอันดับที่ 4 สวีเดนเป็นประเทศยุโรปเหนือที่มีมาตรฐานความเป็นอยู่สูงที่สุดประเทศหนึ่งกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่เป็นป่าไม้นอกจากอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ยังมีทัศนียภาพอันงดงามและอุดมสมบูรณ์จนได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศสีเขียวหรือ The Green Countryและนอกจากสวีเดนจะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวในระดับสูงแล้วยังมีการกระจายรายได้ที่ดีทำให้ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยน้อยมากส่งผลให้สังคมนั้นมีความเท่าเทียมสูงซึ่งสะท้อนผ่านค่า Gini Index ที่วัดความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจโดยสวีเดนนั้นมีค่าต่ำสุดเป็นอันดับ 7 ของโลกนอกจากการที่มีรายได้ที่ดีแล้วคนสวีเดนยังอยู่ในระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมแทบจะทุกมิติของชีวิตเริ่มตั้งแต่คลอดจนตายสวีเดนให้ความสำคัญกับเด็กและครอบครัวเป็นอย่างมากสนับสนุนการลาเลี้ยงบุตรทั้งพ่อและแม่นานถึง16 เดือนโ
โดยพ่อสามารถลาได้8เดือนมีการให้เงินเดือนระหว่างที่ลาส่งผลให้เด็กในสวีเดนได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวมากกว่าการส่งไปให้คนอื่นเลี้ยงช่วยให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพและสร้างความผูกพันในครอบครัวชาวสวีเดนมักพูดแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาซึ่งอาจจะเนื่องมาจากสังคมที่เน้นความเท่าเทียมจึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอาวุโสทุกคนกล้าแสดงความเห็นต่างโดยไม่เกรงใจแต่ด้วยวัฒนธรรมการเคารพสิทธิของผู้อื่นการพูดตรงๆจึงไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติแต่กลับเป็นการแสดงความจริงใจและตรงไปตรงมาซึ่งช่วยทำให้การสื่อสารและการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่นไม่ต้องปิดบังหรือเสียเวลาอ้อมค้อมอันดับที่3ไอซ์แลนด์ประเทศที่มีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่ชาวไอซ์แลนด์มีเสรีภาพในการตัดสินใจมากที่สุดเป็นอันดับ5นอกจากนั้นยังมี GDP ต่อหัวสูงเป็นอันดับ3และมีการรับรู้การทุจริตที่ต่ำที่สุดเป็นอันดับ3เช่นกันสิ่งที่ทำให้คนไอซ์แลนด์มีความสุขคือความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายไม่เน้นวัตถุนิยมลาภยศหรือชื่อเสียงแต่ว่าให้คุณค่ากับเวลาและประสบการณ์ร่วมกันของครอบครัวและเพื่อนฝูงคนที่นี่ทำงานวันละไม่เกิน8ชั่วโมงและไม่นิยมทำงานล่วงเวลาเพื่อให้มีเวลากับคนที่รักหรือไปท่องเที่ยวชมธรรมชาติอันงดงามทั่วเกาะซึ่งมีทั้งน้ำพุร้อนภูเขาไฟทะเลสาบและทานน้ำแข็งอยู่รายรอบเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติเลยทีเดียวพลังงานทั้งหมดที่ใช้บนเกาะนั้นมาจากแหล่งธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนใต้พิภพกว่า 90% และพลังงานจากน้ำตกลมและคลื่นรวมกันอีกประมาณ 10%ทำให้ไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดประเทศหนึ่งเรียกได้ว่ารักโลกแบบจริงจังน้ำใจของคนไอซ์แลนด์ก็ไม่แพ้กันครับโดยสะท้อนผ่านทัศนคติที่เปิดกว้างต่อกลุ่ม LGBT หรือกลุ่มความหลากหลายทางเพศโดยเป็นประเทศแรกที่มีนายกรัฐมนตรีหญิงรักร่วมเพศและเพิ่งผ่านร่างกฎหมายให้บุคคลเพศที่3สามารถเปลี่ยนชื่อและเพศทางกฎหมายได้อย่างถูกต้องอย่างเท่าเทียมดังคำกล่าวของฮาวิมิลนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิชาวเกย์ที่ว่าเมื่อสังคมยอมรับกลุ่มชายขอบมากเท่าไหร่ประชาธิปไตยก็ยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นอันดับที่2เดนมาร์กเป็นประเทศที่ติดอันดับความสุขมานานจนได้ฉายาว่า The Happiness Country in the World เมื่อไม่นานมานี้มีภาพยนตร์สารคดีชื่อ The Happiness Days ออกฉายเพื่อแก้ไขข้อสงสัยว่าทำไมชาวเดนมาร์กถึงมีความสุขที่สุดในโลกซึ่งคำตอบก็อยู่ที่ความมั่นคงในชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายนั่นเองทารกที่เกิดในเดนมาร์กจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐสูงที่สุดในยุโรปไม่ว่าพ่อแม่จะมีรายได้เท่าไหร่ลูกจะได้รับเงินกว่า 1.3 ล้านบาทต่อปีเงินจำนวนนี้ช่วยเป็นหลักประกันให้เด็กนั้นเติบโตมาอย่างแข็งแรงและมีพัฒนาการดีเด็กๆในเดนมาร์กมีความสุขที่สุดในโลกเช่นกันเพราะผู้ใหญ่ให้ความใส่ใจในการเลี้ยงดูและพัฒนาเด็กเป็นอันดับต้นๆระบบการศึกษาที่นี่ไม่เน้นการแข่งขันและการสอบแต่เน้นการเล่นการค้นหาตัวเองและการปลูกฝังทักษะชีวิตต่างๆเช่นการปรุงอาหารทำสวนและซ่อมของใช้ทำให้เด็กๆรู้จักพึ่งพาตนเองมากขึ้นจนได้รับการขนานนามว่า The Happiness Kids on the Planet จากองค์กร Save the Children เมื่อโตขึ้นชาวเดนมาร์กก็ยังอยู่ในระบบสวัสดิการที่ดูแลทุกมิติความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาระดับอุดมศึกษาบริการสุขภาพที่อยู่อาศัยโดยรัฐจัดสรรงบประมาณ 55% ของ GDP เพื่อระบบสวัสดิการนี้ทำให้ชาวเดนมาร์กเป็นประเทศที่จ่ายภาษีมากที่สุดในโลกแต่ว่าไม่มีใครบ่นเพราะได้รับสิ่งที่ดีกว่ากลับคืนมาอันดับที่1ฟินแลนด์นั้นครองอันดับ1ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกมาอย่างต่อเนื่องชาวฟินแลนด์มีความพอใจในชีวิตสูงที่สุดในหมู่ประเทศที่พัฒนาแล้วโดยได้คะแนนความสุขเฉลี่ยถึง 7.74 จาก10คะแนนเต็มครับโดยสาเหตุนั้นมีหลายปัจจัยแรกคือความเชื่อมั่นทางสังคมนั้นสูงมากคนฟินแลนด์ 90% บอกว่าเชื่อใจคนแปลกหน้าและไม่ได้คิดว่าจะมาหลอกเอาเปรียบพวกเขาเป็นตัวอย่างความไว้วางใจกันในสังคมที่สูงที่สุดในบรรดา149ประเทศที่สำรวจชาวฟินแลนด์ไม่กังวลเรื่องปัญหาสังคมและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้มากกว่าชาติอื่นปัจจัยที่2คือการศึกษาที่มีคุณภาพและทุกคนเข้าถึงได้เท่าเทียมกันฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนตั้งแต่ยังเด็กครูมีคุณภาพสูงผ่านการอบรมอย่างเข้มข้นและครอบคลุมทุกด้านของพัฒนาการนอกจากความรู้ทางวิชาการแล้วก็ยังเน้นการปลูกฝังทักษะรอบด้านเช่นการมีสมาธิจดจ่อการแก้ไขปัญหาและความคิดสร้างสรรค์
สอดคล้องกับผลสำรวจที่ว่าฟินแลนด์มีเด็กนักเรียนที่มีความเครียดและกดดันจากการเรียนน้อยที่สุดในโลกปัจจัยที่ 3 คือสุขภาพจิตดีจากการสำรวจพบว่าชาวฟินแลนด์นั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเจ็บป่วยทางจิตใจต่ำที่สุดในยุโรปอัตราการฆ่าตัวตายน้อยที่สุดและมีความสุขจากการใช้ชีวิตตามลำพังมากที่สุดซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องความสมดุลในชีวิตที่คนที่นี่นั้นทำงานไม่เกินวันละ8ชั่วโมงมีวันหยุดพักผ่อนสูงถึงปีละ30วันและรัฐบาลยังให้วันลาพิเศษเพื่อไปเที่ยวกับครอบครัวได้ถึง3ครั้งต่อปีเพื่อส่งเสริมความใกล้ชิดภายในบ้านฟินแลนด์ให้กำเนิดสิ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นวงร็อกชื่อดัง Nightwish แบรนด์มือถือระดับตำนานโนเกียเกมซีรีส์สุดฮิต Angry Birds และเทคโนโลยี 5G ที่ฟินแลนด์มีส่วนพัฒนาซึ่งคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่วนหนึ่งนั้นมาจากความสุขที่พวกเขามีอยู่นั่นเองสำหรับประเทศไทยแม้จะอยู่ในอันดับที่58จาก143ประเทศและแม้ประเทศของเราอาจจะกำลังมีปัญหารุมเร้าหลายเรื่องหรือหลายคนอาจจะรู้สึกเศร้าใจจากความจำเป็นในหลายๆอย่างที่บีบคั้นแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามหากว่าเราใส่ใจคนใกล้ตัวและดูแลหัวใจของตัวเองเชื่อว่าเราก็จะสามารถมีความสุขได้ในแบบของเราที่เรานั้นรับรู้ได้เองโดยไม่จำเป็นต้องมีหน่วยงานไหนมาตรวจวัดประเมิน